มันไม่มีอยู่เรือใช่ไหนตรงไหนลุ่มพายุโอ้พายุรีบเลยเรารีบเลยลงเม็ดเราคนนี้เราก็ไปหลบไปโรตัสได้โรตัสก็ใช่ว่าจะปลอดภัยเลยอะไรแน่นอนเลยโอ้ยเช้าไหมมาได้ไงวะโอ้ตามเช้าในตอนกินล้างกับบ้านยังดีเลยโอ้ยรถไม่ติดตามเนี่ยยันแล้วรถกลับแล้วรถเท่าเบียร์ล่มแห้งเลยยังไงบื้อหมดอ่ะก็เจ้าไปก็ได้แล้วรถตามกับเมื่อเดี๋ยวไปดับรถก็ได้รถตัดไม่ดับหรอกระบบเปิดเสียงนั่นนี่เร็วเลยว่าเขาอยู่นะไปทางเดียวก็ถ้าไปบ้านเขาเลยว่าไปทางไหนก็ไม่ได้หรอกคนมันหน้าทางดีๆหาของเศร้าดีเป็นเที่ยงตีเย็นนั่นนี่มีร้านข้าวบุกกุ๊กอยู่นะ
อดเลยเหรอครับไปว่าได้ง่ายพ่อมกว่ากระจกมันมั่วกระจกมั่วพ่อมั่วคนหนึ่งก็ได้แล้วพ่วงข้างห้างแล้วจะพูดถึงมันทำไมเนี่ยไอ้ที่พอดมันเพราะมันเป็นรถคันแหลกเนาะพ่อได้ไปมาแล้วมันไม่ได้หรอโอ้ยพอดเขาสวนขวางอยู่เด้อมีแม่เป็นมีเจอเนี่ยห้องน้ำก็ไม่ให้พ่อก็ดีอยู่